มันจะเทศสมไหมล่ะสมคำอาราธนาไหมเนี่ยเฮ้ยเห็นคนมาเยอะๆก่อนจะขึ้นธรรมาสน์เหงื่อก็แตกแล้วนะนี่นะทีแรกเขาจะให้เทศวันพรุ่งนี้คิดว่าคนจะเยอะวันนี้คงจะไม่เยอะแล้วว่าเอาวันนี้ละคนไม่มีเยอะที่ไหนได้นะเต็มศาลาเต็มหมดไปเนี่ยเห็นไหมนักเทศกับนักเทศจำเป็นเนาะว่าทำยังไงท่านเทศมา2-3 วันแล้วมั้งมันเหลือให้หลวงพ่อเทศบ้างไหมเนี่ยไม่ใช่เขาเทศกันหมดแล้วเหรอวันนี้ก็มาเป็นวันสุดท้ายเนาะวันสุดท้ายในการสวดพระอภิธรรมสวดถวายหลวงปู่บุญมาของพวกเราเนี่ยล่ะท่านมรณภาพอายุท่านเท่าไหร่แล้ว90เท่าไหร่นะ96เหรอพรรษา46เนาะถือว่าเป็นพระมหาเถระนะเป็นพระผู้ใหญ่อายุก็มากพรรษาก็มากเป็นที่กราบที่ไหว้ของพวกเราอายุมากขนาดนี้ว่าไม่ธรรมดาเนาะตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าของพวกเราก็อายุแค่80หลวงปู่บุญมาเนี่ยมันเกินแล้วเนาะเกินมากเลยล่ะก็เพราะอะไรก็เพราะบุญวาสนาบารมีนั่นแหละของท่านคนไม่ฆ่าตัดจับชีวิตอายุก็ยืนยาวมีความสุขมากก็ไปจากนี่หมดนั่นแหละเอาพวกเรานั่งตามสบายเลยเด้อไม่เป็นไรหรอกเทศไม่มีนะโมนะให้ตั้งใจกันเทศแบบวัดป่าเนาะไม่ใช่เทศเราพูดให้ฟังเป็นพระป่าพระอะไรอยู่ในป่าในเขาเข้าในเมืองแต่ละทีเห็นคนเยอะๆสั่นนะเฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยเห็นหน้าเห็นศรัทธาญาติโยมมาเยอะๆอยากมาฟังหลวงพ่อกุดชิมเทศเห็นว่าคิดแล้วคิดอีกนะยอมรับปากเขาแล้วก็ได้มาพูดให้ฟังเลยล่ะพอมาเห็นศรัทธาญาติโยมแทนที่จะดีใจนะกลัวเลยทีนี้กลัวตั้งแต่บวชมาแล้วก็มี3 อย่างที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเลยล่ะก่อนจะบวชคิดแล้วคิดอีกนะทำยังไงไปอยู่ป่าองค์หนึ่งองค์เดียวกุฏิก็อยู่ห่างๆกันเราจะทำยังไงได้นะจะได้ไหมล่ะเสร็จแล้วอันที่2ก็สวดมนต์ไหว้พระมันยากเหลือเกินเนาะแต่ก่อนอยู่กับหลวงปู่ชอบเวลามีงานท่านให้เป็นนั่งท้ายแถวสวดก็ไม่ได้นี่เหงื่อไหลคนก็มองแต่เราคนเดียวอายนะเนาะโอ้ยทำยังไงกูทำยังไงนะอันที่3ในประเทศนี่แหละจะทำยังไงศรัทธาญาติโยมมาหาเราจะอะไรสอนเขาทำนองนั้นนะคนส่วนมากก็คิดว่าพระเก่งหมดเนาะเทศเป็นหมดทุกองค์ที่ไหนได้เนาะน้อยมากนะครูบาอาจารย์พวกที่ครูบาอาจารย์ท่านมีคุณธรรมท่านก็ไม่ค่อยพูดซะเราเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะก็ต้องได้พูดนี่แหละและแสดงให้ทำและแสดงให้ฟังนะให้พวกเราได้ฟังส่วนมากก็ได้ยินได้ฟังกันมาหมดทั้งนั้นแล้วล่ะที่นี่เป็นวัดครูบาอาจารย์สมัยแต่ก่อนหลวงปู่ชอบเคยมาอยู่ที่นี่หลวงปู่ขาวหลวงปู่หลุยท่านอยู่ที่นี่ก่อนนะท่านมาอยู่ที่นี่ก่อนวัดเนี่ยเป็นวัดโบราณวัดเก่าแก่100 กว่าปีแล้วเนี่ยเนาะพวกเราคนน้องวซอเนี่ยก็เห็นครูเห็นอาจารย์มานับไม่ถ้วนแล้วล่ะล้วนแต่เป็นพระอริยะให้พวกเรากราบและไหว้ทั้งนั้นอย่างหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่รุ่นลูกนะรุ่นเหลนเนาะรุ่นเหลนรุ่นเหลนของท่านนั่นแหละแต่ก่อนก็เห็นแต่ครูบาอาจารย์เทศแล้วก็ฟังได้ยินข่าวมีงานที่ไหนก็ไปฟังเทศได้ยินได้ฟังมันไม่สะดวกเหมือนทุกวันเนี่ยตั้งแต่สมัยบวชใหม่ๆตั้งแต่พศ16 17นะนั่นนะบวชใหม่ๆก็อาศัยมาฟังเทศครูบาอาจารย์พอได้เห็นก็ดีอกดีใจแต่ก่อนนะทุกวันนี้สะดวกสบายพวกเราเนี่ยได้ยินได้ฟัง
อยากจะฟังองค์ไหนก็กดดูเลยเนาะสะดวกสบายเลยเออสมัยแต่ก่อนโอ้ยไปอยู่กับหลวงตาบ้านตาดเนี่ยก็แอบเอาเทปไปอัดกันเทศไว้เวลาไปเที่ยวถืออันนั้นไปอันหนึ่งก็ไปฟังเทศอยู่ในป่าในเขานั่นแหละจะแต่ก่อนแล้วออกจากวัดก็ลำบากนะท่านไม่ให้เอาออกกันเทศแต่ละกันเทศพระเนี่ยท่านจะไม่ให้เอาออกเลยให้ฟังแต่เทศโยมอบรมโยมเท่านั้นล่ะกันเด็ดๆแล้วก็แอบอัดไว้ไปเที่ยวแล้วไปอยู่ในป่าในเขาไปได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ก็เหมือนได้อยู่กับครูกับอาจารย์นะแต่ก่อนนะเป็นแบบนั้นแต่ทุกวันเนี่ยโอ้ถึงครูบาอาจารย์ท่านล่วงไปแล้วก็ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเนาะสมัยเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งสมัยแต่ก่อนเนี่ยตั้งอกตั้งใจกันจริงๆนะบวชมาก็หวังมรรคหวังผลจริงๆเห็นครูบาอาจารย์บวชใหม่ๆแล้วก็เดินจงกรมแข่งกับท่าน4 ทุ่ม 5 ทุ่มต้องขึ้นกุฏินะแต่ก่อนเดินจงกรมสงน้ำเสร็จก็เดินใครเดินมันนะไม่ไปยุ่งกันนะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ถึงขึ้นกุฏิไปทำวัดทำก็ทำใครทำมันนะทำใครทำมันแต่ก่อนอยู่บ้านตาดนะทำที่กุฏิของใครของมันนะไม่ให้เสียงดังด้วยนะก็เป็นแบบนั้นตลอด15 วันหรือ7 วันครั้งหนึ่งท่านก็เทศอบรมดีใจเวลาจะเทศเนี่ยก็ท่านก็รีบปิดวัดเลยแต่ก่อนนะปิดประตูวัด6 โมงเนี่ยก็ไล่โยมออกแล้วไล่คนออกก็มีแต่พระและฟังเทศนั่งฟังเทศหลวงตาแต่ก่อนนั่งโอ้ดีอกดีใจเหมือนเป็นพระอรหันต์กันหมดเนาะฟังใหม่ๆเนี่ยได้ยินไหมฟังใหม่ๆเนี่ยโอ้หลวงตาเทศจบแล้วรีบเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่แล้วก็รีบลงศาลาไปเดินจงกรมภาวนาเดินใหม่ๆเดิน10 นาทีแรกเนี่ยเขาท่าอยู่ดิพอ20-30 นาทีเลยไปแล้วทีเนี่ยไม่ค่อยเป็นท่าอีกแล้วล่ะต้องอาศัยซัดแบตบ่อยๆเนาะ เหมือนซัดแบตนั่นแหละได้ฟังเทศครูบาอาจารย์แต่ความมุ่งมั่นความตั้งใจมันก็สูงอยู่เจตนาตั้งแต่ทีแรกและศรัทธาความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจตั้งแต่โน้นล่ะอันนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่ะมั่นอกมั่นใจเชื่อว่ามรรคผลมีเชื่อว่าชาตินี้มีชาติหน้ามีเชื่อครูบาอาจารย์ว่าท่านครองเป็นพระอริยะพอเห็นหน้าเห็นตาก็ดีอกดีใจแต่ก่อนไปแอบดูหลวงปู่ชอบเนี่ยเคยพูดให้ฟังหลายครั้งแหละเนาะบวชใหม่ๆก็ไปแอบดูแอบบังเสาดูท่านบังท่านแล้วก็คิดอยู่ในใจเราเนี่ยละพระอรหันต์เป็นแบบนี้เหรอเป็นแบบนี้เหรอคุณว่าวาสนาบารมีเราทำไมขนาดนั้นเพราะว่า2,000 กว่าปีแล้วก็ยังเห็นพระอรหันต์อยู่นะคิดแล้วคิดอีกนะแต่หลวงปู่ชอบท่านคงจะรู้เนาะกวักมือมานะมานี่บ่อยมานี่เพราะว่าเรียกเรามาหาพอมาใกล้ๆแล้วก็จับคอลงมากระซิบใส่หูเรานะคิดบ้าๆตายซะมันว่าเราได้ยินแบบแล้วรู้สะดุ้งเลยเนาะคิดบ้าๆตายซะตายแล้วเกิดใหม่ว่าโอ้ยใครนะจะไม่กลัวเนาะก็เหมือนท่านรู้หมดนะตั้งแต่นั้นมาแล้วก็โอ้มั่นใจครูบาอาจารย์เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ตำหนิโน่นตำหนิดอกแต่ตำหนิก็แต่ตัวเองขี้เกียจเนาะพวกเราเข้าใจนะมรรคผลนิพพานก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละจะไปคิดว่าหมดยุคหมดสมัยหมดจริงๆสำหรับคนที่ไม่ประพฤติปฏิบัติหรอกถ้าเรามีความเชื่อมั่นยังมีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนธรรมวินัยก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่มันขึ้นอยู่กับพวกเราเองเราจะพร้อมหรือยังถ้าเราพร้อมแล้วไม่ต้องห่วงหรอกเป็นทุกคนนั่นแหละรู้ทุกคนนั่นแหละถ้าเราเป็นคนจริงคนจังนะทำทั้งหลายเป็นของจริงถ้าทำหล่อๆแหละๆถ้าทำแบบหล่อๆแหละๆมันว่าทำขนาดนี้ได้มันก็ไปนิพพานกันหมดแล้วล่ะพวกเรานะคนที่เป็นสรณะอย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พวกเราแต่ละองค์ธรรมดาที่ไหนเนาะมีแต่ยากๆทั้งนั้นเลยไม่ง่ายหรอกก็เพราะอะไรกิเลส
กิเลสมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมากี่กับกี่กันมันก็เป็นอยู่แบบนี้แหละจะมามันออกวันสองวันเนี่ยโอ้มันยากมากนะพวกเราเออมันยากมากฉะนั้นก็พิจารณาต้องอาศัยความศรัทธาความเพียรพยายามอาศัยสติปัญญาความรู้ความฉลาดนั่นแหละอย่าไปมองที่อื่นกิเลสไม่ได้อยู่ที่นู่นที่นี่นะอยู่บนหัวใจของเราทุกคนนั่นแหละธรรมทั้งหลายก็อยู่ที่นั่นอยู่ที่ใจด้วยกันนั่นแหละเอากิเลสออกใจมันก็ขึ้นนั่งแทนที่เดี๋ยวนี้ถูกกิเลสมันขึ้นนั่งครอบหมดเนาะไม่มีโอกาสนะพวกเรานะลืมตาอ้าปากก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะก็เพราะกิเลสมันบังคับหมดนะธรรมมันก็ขึ้นไม่ได้ก็อาศัยการบำเพ็ญภาวนาอาศัยได้ยินได้ฟังอาศัยการประพฤติปฏิบัติยังไงขยันขนาดไหนถ้าทำไม่ถูกมันก็คือไม่ใช่นะพวกเรานะฉะนั้นทั้งปฏิปทาการดำเนินของครูของอาจารย์ต้องอาศัยผู้รู้ผู้ฉลาดซะก่อนผู้รู้ผู้เห็นซะก่อนนะพวกเรานะจะไปทำเองเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะพวกเราเนี่ยเป็นพวกสาวกะก็หมายถึงอะไรเดินตามท่านหรือว่าแต่ทุกวันเนี่ยเดินตามก็ยังไม่ถูกนะทำไงล่ะอย่าไปมองที่อื่นมองที่ตัวเองนั่นล่ะไปไหนมันก็ไปด้วยกิเลสมันไม่ได้เสียค่ารถค่าเรือเหมือนเรานะมันนั่งบนหัวใจแหละพวกเราไปนะตั้งแต่สมัยแต่ก่อนบวชใหม่ไปเที่ยวขึ้นเขาลูกนั้นขึ้นลูกนี้ไปเที่ยวไปนั่นนะหลอกตัวเองไปว่าจะไปที่นั่นจะไปภาวนาจะไปฆ่ากิเลสแต่ที่ไหนได้กิเลสมันก็ไปด้วยเนาะมันไม่เดินด้วยนะมันนั่งบนหัวใจเราไปด้วยนะเที่ยวหมดหลวงพ่อนะแต่ก่อนอยากรู้อยากเห็นครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติท่านทำได้แล้วทำไมจะทำไม่ได้เที่ยวจำพรรษาที่สองไปจำพรรษาที่หลวงพระบางสมัยคอมมิวนิสต์นั่นนะไปอยู่ที่นั่นล่ะอยู่พรรษาหนึ่งพรรษาแรกก็อยู่กับหลวงปู่ชอบพรรษาสองก็ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เทศแล้วเกิดศรัทธาอยากจะบำเพ็ญภาวนาอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นอยากจะทำเห็นปฏิปทาของท่านทำเราอยากจะทำเหมือนท่านอยากให้เรารู้เราเห็นนะแต่จริงๆพวกเราไม่มีอะไรต้นทุนไม่มีนะต้นทุนไม่มีต้นทุนไม่มีเราจะไปทำยังไงก็เหมือนไปค้าไปขายนั่นแหละแล้วพวกเราไปค้ากำปั้นเนาะไม่มีอะไรไปด้วยนะก็มันไม่มีอะไรเลยนะมีแต่การคาดคะเนดนเดาจนไปโน่นที่เอาไปออกไปทางพม่าบ้างข้ามไปลาวไปพม่าข้ามไปหมดนั่นแหละที่เอาไปเที่ยวมาอยากรู้อยากเห็นแต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกเราไม่มีต้นทุนการประพฤติปฏิบัติเราก็ยังไม่รู้มีแต่ความอยากคนว่าจนมาที่แม่ห้องสอนวกมาที่แม่ห้องสอนสมัยนั้นหลวงปู่บุญยฤทธิ์ท่านปู่บุญยฤทธิ์เนี่ยท่านก็ไปจำพรรษาที่เยอรมันวัดที่นั่นก็เป็นวัดล้างเราก็ไปอยู่ที่นั่นนะไปภาวนาเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนล่ะอยากจะให้มันรู้มันเห็นเนาะแต่จริงๆมันไม่รู้ไม่เห็นทำไงทำยังไงน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองทำไงเป็นแบบนี้เราไม่มีอะไรสักหน่อยเลยหรือมาเป็นมนุษย์บุญวาสนาบารมีมันทำเป็นแบบนี้ทำขนาดนี้ก็ยังไม่รู้ไม่เห็นก็เพราะเราทำไม่ถูกเราก็เข้าใจอยู่ผลสุดท้ายแล้วก็ทำยังไงเป็นไม่เป็นก็ช่างมันเถอะวาสนาบารมีแล้วก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะอายุคงไม่ถึง100 ปีละมั้งเราก็ไปแล้วสร้างบารมีไปทำไปอยู่แบบนี้แหละเป็นไม่เป็นก็ช่างมันพอคิดได้แค่นั้นจิตหลวงพ่อลงเป็นวูบลงนะจิตมันรวมจิตมันรวมแต่สติมันไม่ดีนะคณิกะสมาธิตกใจมันก็ถอนขึ้นมาเป็นอยู่แบบนั้น3 ครั้งนะแต่มันพุ่งขึ้นบนอากาศนะขึ้นไปโอ้ยสูงมากนะตกใจมันก็ลงมาอีกกำหนดอีกมันก็เป็นอยู่แบบนั้น3 ครั้งเป็นอยู่3 ครั้งทีนี้พอจิตมันถอนออกมาแล้วโอ้ยมารู้ดีใจหรือเสียใจทีนี้
ดีใจอยากจะได้กลับบ้านแล้วเมื่อกูได้มากราบครูบาอาจารย์แล้วคนว่าอยากมาเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟังดีใจมากนั่งวันไหนก็จะให้เป็นเหมือนเดิมนะทีนี้นะพวกเราจำไม่นะพอนั่งเท่านั้นอยากให้เป็นเหมือนวันนั้นแต่มันไม่เป็นนะพวกเรามันเป็นอดีตไปแล้วการบำเพ็ญภาวนาวันไหนวันนั้นนะอย่าเอาเรื่องเดิมๆมาคิดอีกนะให้มันอยู่กับปัจจุบันอนาคตพวกเราก็อย่าไปสนใจกำหนดคาดคะเนให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่หรอกให้อยู่ปัจจุบันนั่นแหละอะไรจะเกิดมันก็เกิดที่ตรงนั้นนะจากนั้นมานานไหม6-7 เดือนนะเที่ยวอย่าแถวนั้นนะอยากให้มันเป็นลำบากกว่าแต่ก่อนอีกนะลำบากแต่ก่อนแล้วยังไม่เป็นอีกนะอยากจะให้มันรู้อยากให้มันเห็นทำยังไงมันก็ร้อนขึ้นมาเลยทีเดียวไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้เลยทีเนี้ยผลสุดท้ายแล้วก็ไปอยู่ที่แถวจังหวัดน่านเนี่ยมั้งไปอยู่ในถ้ำบ้านก้อก็เลยไปภาวนาเอาเป็นไม่เป็นก็สร้างหัวมันเถอะเป็นว่าเป็นเราก็เคยเป็นมาแล้วล่ะรู้เราก็รู้มาแล้วล่ะเราก็มั่นใจว่ามันมีจริงมรรคผลนิพพานพอคิดได้แค่นั้นน่ะมันวางตรงนั้นลงพอวางตรงนั้นท่านแล้วล่ะจิตมันก็รวมวูบลงตั้งแต่6 โมงเย็นนะจนถึง6 โมงเช้านั่นนะมันยาวมากทีเนี่ยแต่มีความสุขมากนะพวกเราจิตมันลงถึงฐานลงถึงฐานมันอิ่มตัวมันก็ถอนขึ้นมาเป็นสมาธิตั้งแต่โน้นแหละตั้งแต่พรรษานั่นแหละแต่อีกนานไหมเป็นมาตั้งหลายปีตั้ง4-5 ปีจิตเป็นสมาธิธรรมดาแล้วนะได้บ่ลังไฟเลยอยู่5 ปีมาอยู่บ้านตาดกับหลวงตามาอยู่กับหลวงตาตั้งแต่ปลายปี18เนาะกำหนดเวลาไหนมันก็ได้ตอนนั้นนะอยู่กับท่านเห็นหมู่คณะเห็นครูบาอาจารย์ท่านไม่ค่อยพูดเนาะเราอยากจะพูดถามคนนั้นคนนี้เขาก็แอบหัวเราะอยู่นั่นแหละคิดว่าตัวเองเก่งนะหลวงปู่ลีก็เลยถามให้หมูนะภาวนาเป็นยังไงกำหนดเวลาไหนก็ได้นะคุณอาจารย์ท่านไม่พิจารณาอะไรเหรอพิจารณาอะไรอีกแค่นั้นก็พอแล้วท่านโอ้ยภาวนาอะไรภาวนาขี้เกียจขี้ค้านกินแล้วนอนแล้วกินเขาว่าพิจารณาส่วนมากไปถามท่านเวลามันเกิดนั้นเกิดนี้ขึ้นมาเราก็ไปถามท่านไปถามผมทำไมเพื่อนว่าปัจจัตตังรู้เองเห็นเองท่านทำเองที่ท่านบอกให้ทำเองพอไปทำมันก็รู้ก็เห็นจริงๆนะพวกเราสมถะวิปัสสนามันคนละอย่างกันสมถะคือการหยุดพักเลยล่ะกำหนดรู้ให้มันหยุดพักผ่อนพูดง่ายๆวิปัสสนาคือปัญญาค้นคว้าหาเหตุหาผลดูร่างกายเราเนี่ยแหละอันนี้เป็นว่าวิปัสสนาสมถะคือการพักผ่อนเหมือนงานทางโลกเรานี่แหละพักผ่อนอาบน้ำกินข้าวนอนหลับมีกำลังตื่นขึ้นมาก็ทำงานต่ออันนี้งานทางเหมือนกันแต่งานหยาบกับงานละเอียดเท่านั้นเองครับงานทางธรรมเนี่ยพอมันจิตมันถอนขึ้นมาตอนมันสงบพวกเราอย่าไปรบกวนมัน มันถอนขึ้นมาเองอย่าไปรบกวนมันกำหนดรู้อย่างเช่นนั้นถ้าจิตมันหลงถึงฐานเราไม่ต้องกำหนดหรอกมันอยู่ของมันเองมีสติอย่างนั้นมันอิ่มตัวมันก็ถอนขึ้นมาพอถอนขึ้นมาแล้วก็กำหนดตามมาเรื่อยๆกับเวทนามันก็เริ่มมีแล้วนะทีนี้รับรู้แล้วรับรู้ข้างนอกแล้วปวดแข้งปวดขาก็มาแล้วเวทนามันก็เริ่มมาแล้วก็ดูไปมาแล้วก็ดูมันที่เด่นนั่นแหละตรงไหนที่มันเด่นเวทนามันเด่นนะดูมันจ้องอยู่ที่นั่นอย่าไปจ้องอยากให้มันหายนะมันไม่หายหรอกถ้าไปทำอยากให้มันหายเลยมันไฟและเชื้อนั่นแหละยิ่งทวีคูณขึ้นอีกท่านมาเทียบกันกับใจเวทนากายกับเวทนากายเวทนาใจกับเวทนากายมันคนละอย่างกันท่านแยกแบบนั้นนะจิตก็คือจิตกายก็คือกายแต่พวกเราไปรวมกันหมดทีเนี้ยพอมันรู้ตรงนั้นมันก็มันละเอียดลงไปเลยนะมันวูบลงอีกทีหนึ่งมันจะเห็นหมดนะพอเห็นเท่านั้นแล้วก็เป็นแบบนี้เองเป็นแบบนี้เองแต่จริงๆแต่ก่อนเราคิดมากเกินไปเรามองไปทางอื่นนะ
พอเรารู้เราเห็นแบบนั้นไม่ต้องห่วงหรอกทีเนี้ยมันเข้าใจนั่นแหละจิตมีพื้นมีฐานแล้วให้กำหนดไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจนมันหมดนั่นแหละครูบาอาจารย์ท่านก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นนะดูที่เราเนี่ยมรรคผลนิพพานมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เรานะมันไม่อยู่ในตำรานะความจำก็แบบหนึ่งความจริงก็แบบหนึ่งอย่างพวกเราจำจากตำรับตำราอันนั้นเป็นชื่ออัดชื่อธรรม แต่ความจริงมันยังไม่ปรากฏมันก็ยังเลสงสัยอยู่นะจริงๆมันก็มันคนละอย่างกัน ถ้าความจริงมันปรากฏเท่านั้นล่ะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หายสงสัยพอถึงจุดไหนความคิดพอถึงจุดนั้นได้ล่ะความขี้เกียจขี้ค้านมันก็หายหรอกมันหายหมดนั่นแหละใหม่ๆก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันล้มลุกคลุกคลานแต่เรายังไม่เห็นผลเนาะถ้าเราเป็นคนจริงคนจังลายไหนก็ลายนั้นถ้าเรามีศรัทธามีความพร้อมมันพร้อมอยู่แล้วพวกเราเป็นมนุษย์เนาะถ้ามนุษย์ทำไม่ได้ล่ะใครจะทำได้ล่ะที่อื่นมันทำไม่ได้นะที่อื่นก็ไปจากมนุษย์เราไปเป็นเทวดาเป็นอินเป็นพรหมไปพบน้อยพบใหญ่ก็ไปจากนี้หมดนั่นแหละไม่ใช่ว่าปรารถนาได้ที่ไหนอ่ะการบำเพ็ญภาวนาพอมันรู้มันเห็นหมดแล้วล่ะที่ไปที่มาเรามาจากไหนเราก็รู้จิตเราก็ยังรู้ตัวเองเนาะบางคนไม่เคยเห็นเลยพวกเราสังเกตดูไหมตั้งแต่เกิดมาจิตมันอยู่กับเราไม่เคยเห็นสักทีนะก็เพราะอะไรไปมองแต่เรื่องอื่นรู้เรื่องอื่นเนี่ยไม่รู้เรื่องตัวเองมันไม่ศึกษามันไม่ย้อนสอนมาดูมันก็ยังสงสัยนั่นแหละลึกๆมันเป็นแบบนั้นกันหมดนะถ้าเรายังไม่เข้าใจยังไม่รู้ไม่เห็นนะนั้นครูบาอาจารย์พูดมามันก็ปีนเกี่ยวอยู่ตลอดนั่นแหละมันจริงเด้อจริงเด้ออยู่นั่นแหละความจริงมันยังไม่ปรากฏมันก็เป็นแบบนั้นกันทั้งนั้นล่ะถ้าความจริงมันปรากฏมันก็กราบครูบาอาจารย์กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ทั้งนั้นล่ะเราจะไปหวังพึ่งใครพึ่งเรานั่นล่ะได้ยินได้ฟังจากครูจากอาจารย์อันนี้เป็นปริยัติคือการสูตรเรียนนั่นล่ะจากครูจากอาจารย์จากตำรับตำรานั่นเขาสอนไปที่ไหนชี้ไปที่ไหนก็ชี้มาหาเราเนี่ยแหละชี้มาที่ใจเราเนี่ยแหละดูที่นี่มันทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านทำแบบนี้กันทั้งนั้นเลยแต่ทุกวันในพวกเรามันเหลือเกินแอบรู้คนนั้นคนนี้ประวัติพระพุทธเจ้าประวัติพระอรหันต์รู้หมดนะแต่เรื่องของตัวเองไม่รู้เลยมันขนาดไหนมันหลงนะหลงอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องรู้เรื่องของคนอื่นนะ การบำเพ็ญภาวนาครั้งพุทธกาลพวกเราก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงง่ายขนาดนั้นสอนกรรมฐาน5เท่านั้นแหละแล้วก็ไล่หนีเข้าไปอยู่ป่าอยู่เขาให้พิจารณาเนี่ยท่านนี้เนี่ยเกสาโลมานาคาทันตาตะโจเนี่ยดูที่นี่ก็สำเร็จกันทั้งนั้นเลยพวกเราเนี่ยโอ้ยมันเหลือเกินเนาะทั้งสวดทั้งท่องมีแต่ความจำความจริงไม่มีมันก็ยังสงสัยลังเลอยู่นั่นล่ะความจริงให้พวกเราประพฤติปฏิบัติย้อนมาที่นี่ย้อนมาดูตัวเองเนี่ยการยืนเดินนั่งนอนขอให้มีสติเท่านั้นล่ะไม่ต้องห่วงหรอกมรรคผลนิพพานมันอยู่ที่ไหนก็อยู่จุดนั้นล่ะกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาคิดไปทางไม่ดีก็พยายามหักห้ามเท่านั้นเองถ้าคิดดีก็ส่งเสริมเท่านั้นเองก็ใช่เลยกำหนดรู้พอมันรู้มันอันนั้นเรียบร้อยแล้วมันถึงการเวลามันเป็นเองหรอพวกเราอย่าไปคาดคะเนให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะมันเป็นของมันเองความสงบก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าบังคับมันได้ที่ไหนเนาะวันไหนกับวันนั้นล่ะมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาของที่ผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปบางคนก็ไปอะไรอาวรณ์อยู่นั่นล่ะเรื่องที่วันนั้นภาวนาจิตสงบมีสบายอยากจะให้เป็นเหมือนวันนั้นมันไม่เป็นนะเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วอย่าไปสนใจเพิ่นว่าอนาคตข้างหน้ามันไม่เป็นก็อย่าไปคาดคะเนให้เป็นแบบนั้นแบบนี้มันไม่เป็นนะพวกเราอะไรจะเกิดก็เกิดจากปัจจุบันทั้งนั้นน่ะกำหนดแบบนั้นแบบนั้นมันรู้มันเห็นก็รู้แต่ปัจจุบันของมันนั้นรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละนี่อย่าไปคาดคะเนการบำเพ็ญภาวนาเนี่ยขยันขนาดไหนก็ช่างนะแต่ทำไม่ถูกไม่มีทางหรอกมันผิดกับถูกมันอยู่ใกล้ๆกันเองมันไม่ผิดมันก็ถูกเท่านั้นเอง
ไม่ถูกมันก็ผิดเท่านั้นเองการบำเพ็ญภาวนาบางคนก็หมดยุคหมดสมัยหมดการหมดเวลามันหมดจริงๆสำหรับคนที่ไม่ประพฤติปฏิบัติถ้าเรายังประพฤติปฏิบัติเชื่อมั่นในการกระทำของเราเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นถ้าอย่างนั้นครูบาอาจารย์ทุกวันเนี่ยทำไมถึงอยู่ถึงขนาดนี้2,000 กว่าปีแล้วยังมีพระเจ้าพระสงฆ์ให้กราบให้ไหว้อยู่ถ้ามันไม่มีมรรคมีผลแล้วใครจะบวชเนาะบวชทุกวันก็เพราะของมันมีนั่นแหละเราก็รู้ก็เห็นแต่ยุคนี้สมัยนี้พวกเราก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นไล่ลงมาที่น้อยที่ไหนนะล้วนแต่เป็นพระอรหันต์เป็นที่กราบที่ไหว้ของพวกเราทั้งนั้นนะอย่าไปหวังโน่นหวังนี่นะมันมีอยู่แล้วล่ะให้เรารู้เราเห็นนะอย่างครูบาอาจารย์ก็เราก็เข้าใจอยู่ไม่ใช่เลยทำเป็นคนจริงคนจังเท่านั้นอย่าเป็นคนหล่อๆแหละไม่หลักปักขี้ควายมันก็ไม่ได้นะทำเป็นของจริงถ้าเราไปทำหล่อๆแหละแล้วมันไม่เห็นหรอกการบำเพ็ญภาวนาอย่าไปคิดว่าให้คนเคารพเลื่อมใสอันนั้นอันนี้มันออกหน้าออกตาอยู่นะพวกเรานะอยากให้คนเคารพเลื่อมใสอยากให้คนรู้คนเห็นอวดรู้อวดฉลาดนู้เก่งเหลือเกินอันนั้นน่ะอันนั้นเรื่องของกิเลสเนาะมันแซงหน้าแซงตาก็ไม่ไหวนะแต่ธรรมนะมีอยู่ในใจนี่เรารู้เราเห็นหมดละให้เข้าใจกันการบำเพ็ญภาวนาอย่าไปคิดว่าที่โน่นที่นี่ทำที่ไหนก็ได้ยืนเดินนั่งนอนมีสติเท่านั้นล่ะอย่าไปคาดคะเนไปทำที่นู่นมรรคผลนิพพานอยู่ที่นู่นที่นี่กิ่งอยู่กับเรานั่นล่ะกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาน่ะทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นมองอยู่ที่นี่จะมองไปข้างนอกมองไปข้างนอกก็เห็นอยู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันนั้นเป็นทางเดินของกิเลสไม่ใช่เหรอตากระทบรูปสวยรูปงามแต่มันกลับมาไม่เป็นแบบนั้นเด้มันเอาอะไรมาด้วยก็ไม่รู้เนาะตะกวดตะหนามมานะหูกระทบเสียงเพราะไม่เพราะมันก็มาเข้ามาที่เดิมนี้อีกนั่นแหละอันนั้นเป็นทางเดินมันพวกเราอย่าไปสนใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอายตนะภายนอกภายในล้วนแต่เป็นทางเดินทั้งนั้นเลยนะพวกเรานะให้มีสติกำหนดรู้อยู่ที่นี่อย่าให้มันออกไปเพ่นพ่านอย่างครูบาอาจารย์ท่านรู้ท่านเห็นแต่ท่านไม่เป็นเหมือนพวกเราท่านรู้ท่านเห็นท่านก็ปล่อยก็วางแต่พวกเราเห็นอะไรยึดหมดเนาะอันนั้นก็สวยอันนี้ก็ถูกใจไม่ถูกใจนะเอาเข้ามาทับมาถมนี่นะตากระทบรูปสวยรูปงามหูกระทบเสียงจมูกกลิ่นถูกใจไม่ถูกใจอย่างหลวงปู่มั่นท่านว่าพวกเราไม่จำไม่ได้เลยไม้สงก6,000 งานะเพื่อนว่ากระปอมขาเข้าขึ้นทุกเมื่อทุกวันนะตัวมาไม่ทันก็ขึ้นทุกวันตามมาด้วยกันนะเพื่อนว่ากับของปลอมนั่นละมีแต่ของไม่ดีทั้งนั้นตามเรามาถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญามันก็ขึ้นไปทุกวันนะกิเลสทั้งหลายนั่นแหละเข้าทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้างมันเป็นรวมอยู่ที่ใจนั่นแหละเป็นรวมอยู่ที่นั่นหมดใจเป็นภาชนะรับทั้งดีทั้งชั่วนั่นแหละถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาอะไรผิดอะไรถูกมันไม่ได้นะพวกเราเป็นมนุษย์โอกาสเรามีจะไปคิดว่าบุญวาสนาบารมีน้อยมันไม่น้อยหรอกมนุษย์เรามันทำได้ทั้งนั้นอยากเป็นอะไรก็เป็นได้ไม่ใช่เลยทำไมจะเป็นไม่ได้จะไปคิดว่าบุญวาสนาบารมีน้อยโอ้ใช่แล้วครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านสร้างบารมีมาแล้วเราไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่สร้างนะมีใครห้ามบ้างอ่ะทำไมไปคิดแบบนั้นท่านทำได้แล้วก็ทำได้พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เป็นใครก็เป็นมนุษย์เหมือนพวกเราเนี่ยแหละท่านประพฤติปฏิบัติจนเป็นที่กราบที่ไหว้เป็นสรณะเป็นที่ยึดที่เหนี่ยวของพวกเราพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็หมายถึงใครหมายถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนท่านว่าอย่างไงสอนว่าไงพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็รู้ก็เห็นกันอยู่นั่นแหละล้วนแต่ไปจากที่บ้านเรานี่แหละไปจากพ่อจากแม่มีพ่อมีแม่ทั้งนั้นเลยก็เพราะท่านเป็นคนจริงคนจังตั้งใจประพฤติปฏิบัติ
แต่ละองค์แต่ละองค์ที่เป็นที่กราบที่ไหว้ของพวกเราเนี่ยเห็นไหมล้วนแต่มาจากพวกชาวบ้านเราเท่านั้นล่ะเราทำไม่ได้เลยทำไมไม่ถามตัวเองเราก็ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้เนาะมรรคผลนิพพานจะไปคิดว่าหมดยุคหมดสมัยมันหมดจริงๆสำหรับคนที่ไม่มาพึ่งปฏิบัติหรอกอย่างพวกเรายังเชื่อมั่นว่ามรรคผลนิพพานมีมันทำไมจะไม่มีเนาะมีอากาลิโกอากาลิโกหมายถึงอะไรคือไม่มีการไม่มีเวลาไม่มียุคไม่มีสมัยหรอกดีชั่วมีทุกยุคทุกสมัยนะพวกเราให้เข้าใจอย่าไปหวังพึ่งนะข้างหน้านะชาติศาสตร์หน้าบัวชาติหน้าก็ไปจากชาตินี้ล่ะพวกเราจำไม่นะดีชั่วก็ไปจากที่นี่ล่ะอนาคตข้างหน้าก็ไปจากปัจจุบันนี่ล่ะอดีตที่ผ่านมาก็มาอยู่ปัจจุบันนี่ล่ะคงจะดีอยู่มั้งเนาะอดีตของพวกเราถ้าไม่ดีมาเป็นอย่างอื่นไม่ใช่เหรอจะเป็นสัตว์ดิรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์นรกบ้างอย่างพวกเรามาเป็นมนุษย์สมบัติเนี่ยเกิดในทางการพุทธศาสนาเนี่ยพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะบริสุทธิ์เต็มที่นะมาเป็นมนุษย์นะถ้ามันบริสุทธิ์ไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรอกอย่าเอาอะไรมาแป้นมาป้ายสีเข้าใหม่ไม่ดีเนาะมาหาใหม่เท่านั้นล่ะทำให้มันบริสุทธิ์ด้วยจิตใจนะเอาของไม่ดีออกโลภะโทสะโมหะเนี่ยเราออกจากจิตจากใจเครื่องผูกมัดของเราก็มี3อย่างเครื่องแก้ก็มี3อย่างพวกเราไม่รู้หรอกเครื่องแก้มาทานศีลภาวนาเนี่ยผูกมัดมันโลภโกรธหลงเนี่ยเอา3อย่างนั่นออกมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกเนาะมันเข้ามาแทนที่นั่นแหละให้พวกเราเข้าใจโอกาสเรามีไหมมียังมีลมหายใจอย่างหลวงปู่เนี่ยท่านหมดโอกาสแล้วล่ะแต่ท่านก็ทำมากเนาะทำไว้มากแล้วล่ะมาเป็นอันนั้นให้พวกเราเห็นท่านมรณภาพพวกเราก็เหมือนกันนั่นล่ะไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบเสียเปรียบกันหรอกทุกคนนั่นแหละเหมือนกันหมดก่อนจะไปเนี่ยเห็นไหมท่านประพฤติปฏิบัติมา40 กว่าปี40 กว่าพรรษาเนี่ยยังมากกว่าพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้า45 พรรษาหลวงปู่บุญมาเนี่ย46เนาะท่านประพฤติปฏิบัติมานะท่านทำได้ทำไมจะทำไม่ได้เนาะอันนี้พวกเรามั่นอกมั่นใจอย่าไปคิดว่าเกิดมาอยู่กินไปวันๆรอวันตายเท่านั้นน่ะมีประโยชน์อะไรมนุษย์เรานะความตายรออยู่ข้างหน้าเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละก่อนจะไปมีอะไรไว้บ้างนะโลกอันนี้ก็เป็นแบบนี้ละไม่เป็นไหนหรอกอย่าไปหลงโลกพวกเรามันหลงโลกหลงสงสารหลงเกิดหลงตายหลงภพหลงชาติเนี่ยเกิดมาแล้วก็ยังปรารถนาเกิดอีกไม่รู้จะทำยังไงเนาะไม่ต้องห่วงหรอกไม่ปรารถนาก็ได้เกิดอยู่แล้วล่ะจะเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่งเนาะถ้าคนมีบุญมีกุศลก็ไปเป็นเทวบุตรเทวดาเป็นอินเป็นพรหมนั่นอย่างตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนถึงนิพพานพระอริยะนั่นน่ะท่านเป็นแบบมาอีกแล้วไม่ต้องมาวุ่นมาวายอย่างพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนะท่านหมดแล้วปุญญาปาปะพายะบุคคลก็หมายถึงบุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอาแต่พวกเราไม่ใช่แบบนั้นเนาะบุญก็หาบาปก็เหี้ยวไม่รู้ทำไงเนาะยังไม่ตายก็ปรารถนาเกิดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเกิดแน่ละเกิดอะไรล่ะเป็นอะไรล่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปจากการกระทำของพวกเราเนี่ยล่ะอย่าพวกเราอย่ามั่นอกมั่นใจนะให้มั่นอกมั่นใจเรื่องการประพฤติปฏิบัติเนี่ยตั้งอกตั้งใจกันมรรคผลนิพพานไม่ได้ห้ามว่าผู้หญิงผู้ชายเห็นป่ะไม่ใช่ว่าพระมีแต่พระเจ้าพระสงฆ์อย่างเดียวฆราวาสญาติโยมก็ทำได้ไม่ได้ห้ามครั้งพุทธกาลก็มีผู้หญิงก็ตั้งเยอะแยะที่เป็นพระอรหันต์เป็นนางภิกษุณีพระสงฆ์ก็เยอะแยะเด็กอายุ7 ขวบก็ยังมีเนาะเป็นพระอรหันต์นะพวกเราแต่พวกเราทุกวันเนี่ยทำไมท่องเหลือเกินจนปากเปียกปากแฉะเนาะแต่ไม่เห็นไปไหนมีแต่เรื่องเดิมๆอย่างนั้นล่ะก็เพราะอะไรนะมีแต่ความจำความจริงไม่ปรากฏถ้าความจริงให้มันปรากฏขึ้นที่จิตที่ใจเรามันทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นเนาะย้อนมาดูที่นี่ล่ะตั้งสติดีๆกับจ้องดูที่นี่ล่ะ
ลมหายใจเข้าออกดูอย่าไปเปลี่ยนบ่อยคำบริกรรมนะแบบเราชอบอะไรก็เอาเลยถ้าเปลี่ยนบ่อยมันไม่เป็นทำไงก็ไม่เป็นหรอกก็เหมือนเราปลูกต้นไม้นะที่ไหนมันเหมาะแล้วก็ปลูกลงไปเลยรดน้ำพรวนดินมันเกิดเองหรอกเป็นเองหรอกไม่ใช่ว่าถอนไปเรื่อยๆไปปลูกที่นั่นปลูกที่นี่ก็หมายถึงคำบริกรรมเราเนี่ยนะภาวนากำหนดพุทโธพุทโธเลย4 วัน5 วันไม่เห็นอะไรก็เอาใหม่อีกแล้วโอ้ยเหลือเกินเนาะ4 วัน5 วันมันจะรู้จะเห็นอะไรได้ง่ายขนาดนั้นเนาะต้องเอาจนอยู่แบบนั้นนะเอาจนมันรู้มันเห็นนะพิจารณากำหนดรู้ลมออกลมเข้ามีสติอยู่ที่นั่นนะอะไรจะเกิดมันก็เกิดที่ตรงนั้นล่ะไปเปลี่ยนใหม่ก็เอาใหม่อีกอยู่แต่นับ1ใหม่ตลอดเวลามันไม่เป็นนะอีกหน่อยกับเหมือนต้นไม้นะถอนไปถอนมาก็ตายคามือเท่านั้นเองอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นคนจริงคนจังตัวอย่าเป็นคนหล่อๆแหละไม่หลับปักขี้ควายดังว่านะมันไม่ได้นะให้เป็นแบบนั้นเนาะให้ตั้งใจกันความจริงกับความจริงมันทำไมจะเข้ากันไม่ได้เราก็จริงทำก็จริงนะอันนี้มันไม่ใช่อ่ะทำมันเป็นของจริงอยู่อย่างหลวงปู่แหวนท่านว่านะกุศลธรรมเมาเพิ่นว่าไม่ใช่กุศลธรรมมานะเมาในรูปในเสียงในรสในนั้นอยู่ไม่ใช่เนาะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเมาอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนอันนั้นเพราะว่ากุศลธรรมเมาเพิ่นว่าไม่ใช่กุศลธรรมมากุศลธรรมมาก็หมายถึงบุญถึงกุศลนั่นแหละพวกเราอกุศลธรรมมาก็หมายถึงอะไรหมายถึงอกุศลความชั่วนั่นแหละบาปนั่นแหละถ้าพูดง่ายๆอัพยากตาธรรมาก็หมายถึงอะไรหมายถึงพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ปุญญาปาปาพญาบุคคลน่ะถึงจุดนั้นบาปก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอานะพวกเรานะพวกเราเนี่ยเอาหมดเนาะอันนั้นแหละพวกเราให้เข้าใจใหม่ๆก็เหมือนกันหมดแต่ล้มลุกคลุกคลานมีแต่การคาดคะเนดนเดาคนมันถึงตัดจนกอกจริงๆมันก็สู้เหมือนกันนะได้ยินไหมถึงจะจนตอกเข้ามามันก็สู้เหมือนกันนั่นแหละลูกเหือดมันมีนะให้ตั้งใจกันเอาท่านรู้ได้ท่านเห็นได้แล้วทำไมทำไม่ได้กลัวอะไรกลัวตายแล้วจันนะมึงก็ทำอะไรจะไม่ตายแบบไหนมันถึงจะไม่ตายกันพิจารณาดูตัวกำหนดรู้มันก็สู้นะมันไม่โง่ตลอดไปหรอกมนุษย์เราเนี่ยถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรมีสันทะคือมีความพอใจนะมีวิริยะถ้ามีส่วนสันทะแล้ววิริยะมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะจิตตะทำอะไรกับจิตใจให้มันจดจ่อดูจ้องดูอย่างนั้นนะจิตใจนะวิมังสาใคร่ควรพินิจพิจารณาคือตัวปัญญานะถูกผิดนะพวกเรานะให้เข้าใจนะถ้าความจริงมันปรากฏจิตสงบสักครั้งหนึ่งเท่านั้นล่ะเราเข้าใจหมดนั่นแหละเป็นแบบนี้นะแต่ใหม่ๆยังไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็มีแต่การคาดคะเนด้นเดาด้นเดาไปละคาดคะเนไปละสังขารปรุงแต่งไปปรุงแต่งไปปรุงแต่งและจำได้กับสังขารเนี่ยแหละหลวงปู่ชอบท่านพูดบ่อยเหลือเกินอย่าหลงสังขารเด้ออย่าหลงสงขารเด้อลูกหลานเพิ่นว่าหลงสังขารก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงหลงความคิดของตัวเองนั่นแหละวุ่นวายในสังขารน่ะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละเพิ่นว่าสัญญาคือความจำได้หมายรู้เนาะคาดคะเนดนเดานั่นแหละสังขารกับปรุงแต่งนั่นแหละพวกเราอันนี้เป็นทางเดินของมันนะให้พิจารณาเรามีไหมจ้องอยู่ที่นี่ทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นทำตั้งใจทำเห็นกันทุกคนนั่นแหละอีกหน่อยพวกเราก็ไปเหมือนกันก็หลวงปู่แล้วนะก่อนเราจะไปมีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างเรามีอะไรบ้างที่ติดไม้ติดมือมาอย่างน้อยก็ให้ติดไม้ติดมือไปด้วยนะบุญกุศลนะพวกเราเหมือนมาค้ามาขายนะเอามาเป็นมนุษย์นะต้นทุนเราสูงนะต้นทุนสูงมากเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าไม่ได้ต้นทุนไม่สูงไม่ได้เป็นมนุษย์หรอกอย่าให้ขาดทุนกลับไปนะกลับไปมือเปล่าเนี่ยขาดทุนนะพวกเราโอกาสเรามีไหมทำไมจะไม่มีปฏิรูปประเทศะ
คนเกิดในเมืองไทยเราเป็นประเทศอันสมควรแก่มรรคแก่ผลทั้งนั้นแหละมรรคผลนิพพานก็มีที่อื่นไม่มีหรอกนี่เหมือนพวกเราหรอกพวกเราเนี่ยถ้าไม่มีวาสนาบารมีจะมารู้มาเห็นแบบนี้ได้ยังไงคนทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาประพฤติปฏิบัติอย่างหลวงปู่มั่นของพวกเราเนี่ยท่านทำท่านประพฤติปฏิบัติจนได้เป็นที่กราบที่ไหว้เป็นสรณะของพวกเราทุกวันเนี่ยเดี๋ยวนี้ทั่วโลกก็เป็นคนสำคัญเป็นบุคคลสำคัญนะหลวงปู่มั่นเราเห็นไหมตอนท่านทำอยู่ในป่าในเขานะมีใครรู้ใครเห็นหรอกแต่ทุกวันเนี่ยคนทั่วโลกเขารู้กันนะแต่พวกเราเนี่ยทำไมโอกาสเรามีไหมมียังอยู่เมืองไทยแท้ๆอย่าให้โอกาสของพวกเรามันหลุดลอยมือจากมือเราไปนะอยู่ที่เรานั่นละการประพฤติปฏิบัตินั่นละรู้หมดนั่นละคำสั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่างก็มีคำสั่งสอนพูดง่ายๆก็เหมือนแผนที่นั่นละเหมือนแผนที่เดินตามแผนที่นะมรรคแปดกับมรรคขากับหมายถึงหนทางสัมมาทิฏฐิกับพวกเราก็มีแล้วไม่ใช่เลยคือความเห็นชอบเห็นชอบแบบไหนเห็นชอบว่าชาตินี้มีชาติหน้ามีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีทุกอย่างนั่นละพวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วมั่นใจว่าตายแล้วได้เกิดแน่ๆแล้วนั่นแหละแล้วก็มั่นใจอันนั้นสัมมาทิฏฐิถ้ามิจฉาทิฏฐิก็ตรงกันข้ามนะไม่เชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีไม่เชื่อว่าชาตินี้มีชาติหน้ามีพวกนี้ก็เป็นพวกหนึ่งเขาเรียกพวกมิจฉาทิฏฐิอย่างพวกเราไม่เป็นแบบนั้นสัมมาสังกัปโปสัมมาวายโมสัมมาสังกัปโปกับความดำริชอบนั่นแหละเราจะทำยังไงเราเป็นมนุษย์โอกาสเรามีไหมอย่าให้มันหลุดมือไปนะออกจากนี้ไปไม่เป็นทำไม่ได้ทำไม่ได้หรอกพวกเรามั่นใจมนุษย์เราทำได้ทำที่นี่มดนั่นแหละไม่ใช่ว่าปรารถนาได้ที่ไหนไปจากปัจจุบันนี่แหละเราพร้อมหรือยังอย่างเราทำบุญทำทานทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเราจำได้หมดนะไม่เหมือนอย่างอื่นมันจำไม่ค่อยได้ อย่างพวกเราใช้จ่ายไปวันๆเข้าใจอยู่ไม่ใช่เลยสิ้นเดือนมาไม่รู้ว่าใช้อะไรหมดเนาะอย่างทานเท่านั้นล่ะจำได้หมดนะบันทึกไว้หมดที่ใจเรานะใจเรายิ่งกับเครื่องพร้อมคอมพิวเตอร์นะพวกเรานะกดอะไรมันก็เข้าไปได้หมดล่ะความดีความชั่วมันรับน้ำมดเจ้าของก็คือจังใจนั่นนะมีสติกำหนดรู้สติเป็นพี่เลี้ยงดูแลอย่าไปกดของไม่ดีเข้าไปมันเอาหมดนะพวกเรานะกดแต่ของดีๆใส่เข้าไปทำไมจะไม่รู้ไม่เห็นเนาะใหม่ๆก็ธรรมดาล้มลุกคลุกคลานแต่ความจริงยังไม่ปรากฏก็มีแต่การคาดคะเนดนเดาหลวงพ่อก็เป็นแต่ก่อนมันมีเหรอแต่ไม่กล้าแสดงออกเท่านั้นเองแต่รู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็มั่นใจทุกวันโอ้บวชมา50 กว่าพรรษาเลยเนาะถ้าไม่รู้ไม่เห็นสักหน่อยก็อยู่ทำไมเนาะศึกไปนานแล้วล่ะก็คิดว่าเรานิดๆหน่อยๆแล้วก็มั่นใจนะรู้นิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้ามั่นใจอ๋อแค่แต่ก่อนสงสัยอยู่ครูบาอาจารย์เทศมาเนี่ยก็ปีนเจียวอยู่นะปีนเจียวอยู่ข้างในแต่ไม่กล้าแสดงออกแต่พอความจริงมันเกิดขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้วก็มั่นใจเห็นครูบาอาจารย์ทุกวันก็โอ้ดีอกดีใจเห็นพระกรรมฐานเราเนี่ยเห็นอยู่ที่ไหนแล้วก็ดีใจนะเหมือนพี่เหมือนน้องนะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเนาะมีความคิดความอ่านเสมอกันนี่แหละพวกเราอย่างพวกเราเนี่ยมามากๆมันจะมามากนะหน้าเดิมๆกันทั้งนั้นล่ะมาจากต่างทิศต่างทางกันหน้าเดิมๆเห็นกันอยู่นี่แหละก็มีแต่พวกเราเนี่ยแหละจะไปข้างหน้าคงจะมีแค่นี้หรอมั้งเนาะพวกเรานะให้มั่นใจเด้อบุญกุศลเนี่ยสำคัญมากนะหาใส่ใจของเราเนี่ยแหละการบำเพ็ญภาวนาทานเราก็ทานศีลเราก็มีภาวนาเราก็มีทานเนี่ยพูดง่ายๆคือเสบียงนั่นแหละการเดินทางก็มีเสบียงเราจะไปมรรคไปผลไปที่โน่นไปสวรรค์นิพพานก็อาศัยพวกนี้แหละอาศัยทานนี่แหละ
ไปเป็นเทวบุตรเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมก็ไปจากที่หมดนะคนกินคนทานเกิดพบไหนชาติไหนก็ไม่อดไม่อยากนะพวกเราจำไว้นะคนมีศีลกับอายุก็ยืนยาวอย่างหลวงปู่พวกเราเนี่ยคนมีศีลรักษาศีลบริสุทธิ์อายุก็ยืนยาวจนอายุไขนั่นแหละอันนี้หลวงปู่เราเนี่ยเกินมั้งเนาะ96ไม่ธรรมดาที่ไหนเนาะเกินอายุไขเนี่ยคนทุกวันเนี่ยอายุ60นะโตเต็มที่สุดนะเพราะว่าครั้งพุทธกาลคน120พวกเราเข้าใจครั้งพุทธกาลอายุ120นะแต่ทุกวันมันหมุนลงข้างล่างเนี่ยมันหมุนลงข้างล่าง100 ปีลดลงปีหนึ่ง100 ปีลดลงปีหนึ่ง2,000 กว่าปีคน120ก็ดูซิมันก็เหลืออยู่ประมาณ60 กว่าเท่านั้นเองนะนั่นแหละพวกเรานะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆจนถึงนั่นแหละจนถึง10 ปีนะมนุษย์เรานะมันจะเหลือแค่นั้นนะ10 ปีเหลืออยู่ศอกหนึ่งนะอันนี้มันหมุนลงไปคนก็ประมาทฆ่ากันแกล้งกันแต่มรรคผลนิพพานพระอริยะก็ยังมีทุกยุคทุกสมัยท่านว่าพระอรหันต์ไม่เคยขาดจากโลกนะพวกเรานะไม่เคยขาดจากโลกนี่แหละพวกเราพระพุทธเจ้าผ่านไปกี่องค์พวกเรากันรู้ไม่ใช่เลยในนะโมเมเนี่ยไม่กี่กับกี่กันกี่องค์ก็ไม่รู้แต่พวกเราไปอยู่ไหนมาเลยทำไมไม่เห็นไปไหนเนาะยังวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่พุทธเจ้าผ่านไปกี่องค์แล้วก็ไม่เห็นไปไหนมันคงจะคงแบบนี้ละมั้งเนาะมันไม่สู้เนาะมันไม่ยอมแพ้มาตลอดแพ้ตลอดนะจะแพ้ไปอีกนานไหมจะไปจบที่ตรงไหนล่ะถ้าเราเป็นอยู่แบบนี้ถ้าเราไม่ฝืนไม่ขัดไม่นั้นความคิดของตัวเองสักหน่อยไม่ขยันหมั่นเพียรมันเกิดตายอยู่แบบนี้มันไหวเหรอพวกเรานะเกิดมากับตั้งแต่เกิดมาสุขกับทุกข์อะไรมันมากกว่ากันทุกข์มากกว่านะสุขมีนิดเดียวเท่านั้นล่ะเบียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ล่ะในภพน้อยภพใหญ่มาเป็นมนุษย์ก็ยังดีนะถ้าเป็นอย่างอื่นนะเป็นอย่างอื่นลำบากกว่านี้นะเราเป็นมนุษย์ยังมีโอกาสทำได้อยู่ยังมีโอกาสมากๆเลยอย่าไปคิดว่าวาสนาบารมีน้อยรู้ว่ามันน้อยก็ทำให้มันมากไม่ใช่เหรอถ้ามันมากแล้วก็ทำให้มันยิ่งขึ้นไปด้วยโอกาสเรามีอยู่แล้วอย่าไปโทษนั้นโทษนี้นะโทษตัวเองนั่นแหละทำไมเราทำไม่ได้ไม่ได้ห้ามเนี่ยมรรคผลนิพพานท่านไม่ได้ห้ามนะทำได้กันทั้งนั้นล่ะถ้าเราเป็นคนจริงคนจังอย่าไปหลงโลกเนี่ยก็เป็นอยู่แบบนี้ล่ะโลกก็คือหมู่สัตว์นะเวียนว่ายตายเกิดอยู่หาทางออกไม่ได้นะเห็นกันอยู่แบบนี้ล่ะมีแต่อะไรนะวุ่นบายอยู่นะมันก็เป็นอยู่อย่างไรก็ไปแล้วก่อนจะไปเรามีอะไรไว้บ้างนะของติดไม้ติดมือมีไหมบุญกุศลนะอันนี้ต่างหากหรอกพวกเรานะให้ตั้งใจกันดีใจทีแรกคิดว่าจะพูดไม่เป็นนะรู้นิดๆหน่อยๆก็พูดให้ฟังเนาะพอเข้าใจอย่างพวกเราที่หลวงพ่อพูดเนี่ยดีใจด้วยดีใจกับพวกเราแหละได้มาช่วยได้มาทำบุญทำทานกับหลวงปู่เราเนาะมาทำเพื่อใครก็ทำเพื่อตัวเองนั่นแหละไม่ได้ทำให้ใครหรอกไม่ได้ทำให้หลวงปู่หรอกเนาะบุญกุศลเราเป็นธรรมเป็นหลวงปู่เป็นอันนั้นให้เฉยๆเป็นสัญลักษณ์พูดง่ายๆก็มาส่งหลวงปู่เราเนาะหลวงปู่ท่านจะไปญาติพี่น้องก็มาทำบุญทำทานหาเบื่อแต่ของท่านก็เต็มที่แล้วล่ะของท่านก็มีอยู่แล้วเราก็ให้เนาะก็เหมือนหลวงปู่ท่านจะย้ายวัดแล้วทีนี้ท่านจะย้ายวัดแล้วท่านก็จะไปนั่นแหละตั้งแต่ท่านใจนั้นออกลมหายใจไม่มีท่านก็ไปแล้วเนาะนั่นแหละร่างกายสังขารก็เป็นที่อยู่ของกายเราร่างกายสังขารพูดง่ายๆถ้ามันทำใจไม่ได้แล้วจะอยู่ทำไมเนาะมันก็ไปนะก็มันบ้านเรือนเราเนี่ยแหละมันพังแล้วไปอยู่ที่ใหม่ร่างกายสังขารก็มีที่อยู่ของใจพวกเราเข้าใจนะบ้านมันพังแล้วก็ลงไปอยู่ที่อื่นถ้ามีทรัพย์สินเงินทองก็เอาไปสร้างใหม่เนาะไปทำใหม่ก็ได้เยอะกว่าเก่าบางคนเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
ลงไปจากนี้ไปบ้านหลังนี้พังนะไปสร้างใหม่เนี่ยอยู่ไม่ได้ทำไงอ่ะไปอยู่กับต๊อบก็คงจะได้อยู่มั้งมันไม่มีเนาะอย่างพวกมีนี่ก็ไปนั่นแหละไปสร้างภพสร้างชาติใหม่สูงขึ้นกว่าเก่าตัวไปจากปณิโมทนั่นแหละทำจากการกระทำของพวกเราเนี่ยแหละบุญกุศลนี่แหละสำคัญนะส่งเราไปถึงที่สุดนะทรัพย์สินเงินทองมีมากมีน้อยอย่างมากก็ส่งเราถึงแค่โรงพยาบาลเนาะเลยนั่นไปก็ไม่ได้ละหมอรับไม่ได้ก็ไม่ได้ละไปไหนล่ะญาติพี่น้องเขาก็มาส่งถึงที่มั้งเนาะมาถึงที่หลวงปู่อยู่นี่ที่นี้ล่ะวันพรุ่งนี้ก็ไปแล้วต่างคนก็ต่างกลับแล้วก็เหลือแต่บุญกุศลที่ตามหลวงปู่ไปเนาะที่ท่านทำมานะผมเห็นของท่านส่งถึงที่สุดนั่นแหละท่านมีน้อยมีมากก็ไปตามนั้นล่ะคงจะมีมากอยู่ในหลวงปู่เราเป็นที่กราบที่ไหว้เป็นที่สักการะบูชาเห็นเนี่ยศรัทธาญาติโยมมาเนี่ยถ้าไม่มีอะไรคนจะมาเยอะขนาดนี้นะเนาะไม่มีแม่เหล็กดึงดูดเนาะอันนี้ท่านมีแม่เหล็กนั่นแหละคนหลั่งไหลมาต่างคนต่างมาเนี่ยขนาดหลวงพ่อไม่เคยเทศก็ยังได้เทศไม่รู้สิมันเนี่ยเทศไม่เป็นก็ยังบกไปวนมาเนี่ยพวกเราก็เพราะมาส่งหลวงปู่เรามาส่งหลวงปู่เราวันพรุ่งนี้ท่านก็จะไปแล้วพวกเราขออนุโมทนาด้วยเด้อทุกคนนั่นแหละดีอกดีใจด้วยทำยังไงเนาะถึงการให้เวลาท่านก็ไปก่อนเราไปตามท่านเด้อหอบเอาบุญเอากุศลไปเราก็ทำไว้สร้างมรรคสร้างผลสร้างปัจจุมปัจจัยคือบุญคือกุศลนั่นแหละมันจะส่งเราไปถึงที่สุดนั่นแหละบุญกุศลนี่แหละสำคัญนะตามเราไปถึงทุกภพทุกชาตินั่นแหละจนถึงพระนิพพานนั่นแหละพอถึงที่นั่นแล้วก็หมดกันพอดีเนาะปุญญาปาปะพยะบุคคลบาปก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอาละถึงบรมสุขเนาะพูดง่ายๆไปถึงจุดนั้นแหละก็เหมือนข้าวสารนั่นแหละกระเทาะเปลือกออกแล้วตกที่ไหนก็ไม่เกิดหรอกได้ยินไหมแต่ไม่ไปไหนนะก็เห็นเม็ดขาวๆอยู่นั่นล่ะแต่พวกเราเนี่ยเป็นข้าวเปลือกเนาะตกที่ไหนก็เกิดที่นั่นเนาะเป็นตกเป็นมนุษย์ยังดีหน่อยนะเป็นตกอย่างอื่นนะว่าให้เซ็ตเลยนะพวกเรานะอย่างพระเจ้าพระอรหันต์เหมือนอุปมาเหมือนข้าวที่กระเทาะเปลือกแล้วไม่เกิดอีกแล้วคนว่าแต่พร้อมทุกอย่างแล้วล่ะหุงก็ได้ต้มก็ได้เนาะข้าวเปลือกกินไม่ได้พวกเราเนาะแต่ข้าวสารเนี่ยกินได้นะอันนั้นล่ะอุปมาให้ฟังคือกระเทาะแล้วเชื้อพาให้เกิดไม่มีอย่างพวกเราเนี่ยตกที่นี่ก็เกิดที่นั่นเนาะเป็นตกเป็นสวรรค์พรหมโลกยังดีเนาะแต่พวกเรานั่งอยู่เนี่ยคงไปหมดทุกที่แล้วมั้งเนาะสวรรค์ทุกที่เคยไปมาแล้วล่ะพวกเราอย่าไปคิดว่าพวกเราไม่เคยไปนะพรหมโลกเราก็ไปทุกที่แล้วล่ะนรกทุกหลุมเราไปหมดกันแล้วนั่งอยู่ที่นี่นะรวมทั้งหลวงพ่อด้วยยังไม่ไปแต่นิพพานเท่านั้นล่ะพวกเรามันด้วยกี่กับกี่การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่นี่เนาะไปทุกที่มาแล้วล่ะยังเหลือนิพพานถ้าถึงจุดนั้นแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายอีกแล้วไม่ต้องมาจองป่าช้าอีกแล้วเนาะมาร้องห่มร้องไห้อีกแล้วอันนี้โอ้ยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนาะทุกสิ่งทุกอย่างไม่สิ้นไม่สุดยังไม่ตายก็ปรารถนาเกิดอยู่แล้วสาธุชาติหน้าถ้ามีเป็นว่ายังไม่มั่นใจว่ามีอยู่นะมีได้ยินไหมไม่ต้องสงสัยหรอกมีแน่ล่ะแต่เรามีอะไรบ้างเราไปเกิดในนั่นน่ะถ้ามีบุญกุศลก็ไม่ต้องห่วงหรอกมั่นอกมั่นใจเราเป็นมนุษย์มีสติคนฉลาดไม่ต้องไปหาที่อื่นหรอกหาเงินหาทองหาที่ไหนก็ได้หรอกเนาะก็เหมือนหามรรคหาผลน่ะไม่ใช่อยู่ที่นู่นที่นี่ที่ไหนมีอยู่ที่เรานั่นแหละการเคลื่อนไหวไปมาให้มีสติเท่านั้นเองดีใจร่างกายสังขารถ้าอุปมาก็เหมือนรถนั่นแหละซูเฟอร์กระจายนั่นแหละ
ขับไปที่ไหนก็ได้ถ้าซูเฟอร์ดีเนาะนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันร่างกายสังขารเราพร้อมแล้วก็ไปอย่างพวกเราเอามากราบมาไหว้มาบำเพ็ญภาวนาอันนี้ก็หามรรคหาผลหากำไรนะพูดง่ายๆนะบางคนก็เอาไปกินเหล้าเมายาขี่ไปกินเหล้าเมายาแล้วก็พังก่อนไม่ได้นะแบบนั้นเนาะอันนี้พวกเราดีใจด้วยหลวงพ่อดีใจด้วยเห็นศรัทธาญาติโยมเยอะๆมาส่งหลวงปู่เราพูดมาก็นานแล้วเนาะเห็นสมควรเก็บเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี